มีตัวครับพี่น้องครับโอ้ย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 ตัวครับโอ้ใส่ครับทันติดใส่งามครับใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ครับสวัสดีครับผมอยู่กับช่องอุดมชาแนลนะครับวันนี้จะพาไปใส่เบ็ดตามเคยครับมาหาเหยื่อครับผมเหยื่อเทพครับเหยื่อปูนี่ครับเกี่ยไปเกี่ยมานี่แหละอยู่ใกล้ป่าเขาร่างครับเกี่ยหาปูวันนั้นไปใส่เรามีไส้ครับพี่น้องไส้งามๆครับเราเหยื่อไม่ค่อยเปลืองครับย่ำหายย่ำไปสักครู่นึงแล้วครับเราจะดักสัก80-90หลังครับวันนี้ดูว่าเหยื่อจะได้ถึงไหมเพราะวันนั้นเตรียมเบ็ดไป50แต่เหยื่อไม่พอครับใส่ได้แค่40หลังครับได้ปลา4ตัวมาชั่งดูตอนเช้าก็ได้กิโลนี่ได้แล้วครับนี่ครับนี่จับมาอย่างนี้ครับผมไปเรื่อยๆเลยรอเสียนลายสารใต้ด้วยครับนัดกันไว้เข้าหมายแถวบ้านครับผมวันนี้ครับนี่โอ้นี่ครับกำลังงามครับเอาหมายใกล้ๆบ้านก่อนวันนี้ฝนก็มืดครับบรรยากาศฝนลินก็ดูเหยื่อปูจะทำงานไหมหากินกันไปครับชอบก็กดไลค์กดติดตามแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตอนปักเบ็ดนะครับเนาะตอนประมาณ3 โมงแหละเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนครับเข่าไม้ครับผมครับบ้านทุ่งยังหันมา2 คนครับเซียนลายสารใต้ครับฝากติดตามนะเด้อเหยื่อปูครับนี่ไปย่ำมาสักครู่กลางคืนก็มีจิงหรีดแล้วถ้าว่าปูไปพอกับผมได้จิงหรีดมาตอกนี่ครับนี่แหละครับหมายของเราเข่าก็งามไปครับติดตามตอนใส่เนาะใส่แต่วันแล้ววันนี้เนาะจ้องไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะยังไงดูเบ็ดครับเบ็ด50 ตัวเบ็ดเสมอหัวโอ้ยเท่าคนเลยเบ็ดคันเบ็ดเขายอดจับไปครับติดตามครับก็เหยื่อปูครับพี่น้องฝนก็ตกโอ้ยสุดยอดเลยใส่เบ็ดตากฝนเหยื่อเทพครับเหยื่อปูใส่แต่วันเลยวันนี้หมายก็บ้านทุ่งหันครับใกล้บ้านนี่แหละ
น้ำกำลังสวยแล้วครับน้ำกำลังงามเลยครับใส่เบ็ดก่อนครับครับใส่ไปใส่มาเหลือ10 กว่าหลังครับ10-20 หลังนี่แหละคราวนี้เป็นเหมืองส่งน้ำเหมืองหน่อยครับน้ำงามอยู่นะครับน้ำสวยอยู่สายมันแถวนี้แหละใกล้ๆรถเลยนะครับนี่ได้ยินเสียงจะได้วิ่งมาถึงเอามันใกล้ๆบ้านนี่แหละใกล้รถเลยแหละเขางามครับนี่ครับดูทิวเขาสวยครับเท่านี้ครับบ้านทุ่งจังหันครับเปิดนนทสวรรค์ครับโอ้สวยครับทำเลใส่เบ็ดต่อครับใส่เบ็ดก่อนพี่น้องไก่จะมดแล้วแหละถ่ายของเจ้าของไปได้นี่อยู่8 หลังนี่ครับเด้พี่น้องเอามันรถติดเลยก็เหยื่อก็ตรงมุมนะหัวถิ่มเข้าไปหนึ่งเยอะสูงเดินจนขาลากหมดแล้วเนาะเอามันใกล้ๆนี่เดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับตอนทุ่ม 1เนาะเองค่อยมาดูเนาะนอนบ้านครับไม่ต้องไปนอนดอกฝนตกเบ็ด99 หลังหมดเกลี้ยงเลยวันนี้โอ้โหคนนี้จะหัวถิ่มลงไปนะหมานแทนแน่นอนครับหมันเหลือเท่าไหร่เหลือ6ไปมันมืดเลยเนี่ยเทินแล้วนะใส่ง่ายเนาะเดินข้างทางเนาะทางเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เลยปลามันกินอยู่ตรงนี้แหละก็น่าเตียนดีเนาะทางนี้เนาะเหยื่อเด็ดครับเหยื่อปูต้องจับด้วยดิ หัวทิ่มลงไปโอ้กระดับไปเป็นไรนี่เอามือเตะหน้าจอมันขึ้นมาใส่ไปเลยครับไม่ต้องแวกหรอกครับต้องแวกหรอกเสียนดีจนปล่อยมันเลยครับแต่มันจะเดินไปยังไงฟังเลยมันได้ระดับกันที่จริงมาลุ้นกันเด้อครับรอบดึกรอบเย็นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแต่งตัวก่อนเนาะออกไปอีกทีก่อนรอบเย็นโอ้อันนี้แต่งตัวหน่อยสวัสดียามเย็นครับผมได้เวลาแล้วครับยามเบ็ดครับหลังจากกลับบ้านกินข้าวถึงเวลาที่จะมายามเบ็ดแล้วพี่น้องเช็คเหยื่อครับเช็คเหยื่อเหยื่อเดี๋ยวขึ้นคอเข่าเลยครับเดี๋ยวก็ลงมาเองมันหรอกยังอยู่ครับยังอยู่
เอาเหยื่อปูครับเปลี่ยนก่อนครับจิงหรีดเอามาอยู่แต่ผมว่ากลัวมันจะเหลืองครับไฟไม่ค่อยแจ้งหรอกครับไฟเป็นดวงสีเหลืองครับผมกำลังสั่งใหม่อยู่ไม่ไหวอยังงี้แต่ของยิงตาไม่ค่อยจะเห็นยิงจะมาเจอไฟแบบนี้ด้วยไปใหญ่เลยย้ำไปด้วยจับปูไปด้วยครับถ้าเห็นไม่เบ็ดนี่ครับเบ็ดเหยื่อมดเฉยครับเปลี่ยนเหยื่อกันครับผมเดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวจะถ่ายนะครับนะอย่ามาตั้งครึ่งทางนะครับผมเพิ่งจะเจอตัวน้องหินโอ้โหล้างไปอยู่ล้างกอเขานะเห็นครับเห็นไหมโอ้ยลุดปลดปลาคนครับโอ้ยนึกว่าแต่จีฟาวเหยื่อมดดีครับนี่ครับไหนเนาะกินเต็มแรกครับผมโอ้เกือบปุ๊บครับเกือบรุดครับโอ้ยหัวคอมเมนต์ตีลังกาเลยเต็มแรกครับหมานครับผมไปครับพักเหยื่อก่อนดูครับเวลามันจะติดตื่นๆนี่ครับต่อครับมีตัวครับพี่น้องครับโอ้ยตัวครับโอ้ใส่ครับทันติดใส่งามครับใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ครับโอ้ใส่ใหญ่ครับผมปลาปลาครับโอ้ยติดถนนโอ้ว่าจะจิ้มไม่คือแล้วครับโอ้ยไปอยู่แล้วครับยังโอ้ใส่ถุงโอ้พี่น้องครับคักครับโลครับนี่โอ้ติดปากคันนี้ดูตอนแรกยังไม่ติดเลยครับตอนที่มาจอดรถเนาะหมานครับปลาอยู่ฝั่งพานล่าครับโอ้ใจหายใจความมืดครับพี่น้องครับ ใหญ่ครับดูนี่ครับใหญ่ครับอุ่นครับไปครับผมสรุปผลงานครับเป็นน้องเบ็ดเป็นร้อยหลังปลาก็ไม่ได้นี่ของเซียนหลายสารใต้ครับมันน่าจะลูกฝน
มันเลยไม่กิน ก็โอ้ยตัวเท่ากันของผมมาติดถนนมันก็อีกครับนี่ตาเซล่าไม่ตะโกนบอกว่าป๋าต้มไม่มาดูนี่รูดครับตัวนี้ตัวใหญ่นี่ได้ปลา3 ตัวครับพี่น้องครับเบ็ด99หลังเหยื่อปูครับ เอาไงก็จะกลับบ้านเองเนาะเช้ากันมาเก็บเนาะมัน เช้าม ารอลุ่นตอนเช้าครับ เพราะว่ามันเงียบครับ เสียงปลาก็ไม่ตีเพราะเหย่ายวนจิตใดเดินดูอีกสักรอบหนึ่งแต่ก็ใส่เหยื่อไว้หมดแล้วนะครับเช้าคันมาลุ่นกันอีกทีนะครับเนาะปีแล้วมีคุมฝูงไว้ตัวหนึ่ง ไว้งั้นฟ้าวครับวันนี้โอ้ยตายครับ ไปนอนก่อนครับเช้าไว้มาเจอกันเด้อครับเด้อเก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับสรุปผลงานครับนี่เสียนล่าอีสานใต้ครับ ได้มาอีก2 แต้มงามๆครับนี่ใหญ่กันอยู่ฝากติดตามช่องนะเด้อครับเด้อครับเสียนล่าอีสานใต้นี่ครับเบ็ด150ทำเสมอหัว เอ้ยผมได้ครับได้แต่หอบเบ็ดครับตอนเช้ามาได้เต็มเดียวโอ้ยจะกินติดทำไมหรอกเนาะไม่ค่อยมานครับเหยื่อปูไม้นี่เจ้าของนาบอกว่าลองเหยื่อเขียดดูครับโอ้ยคือจะไม่ได้มาลองนะครับน่าจะไปเก็บแรงไว้ไปโคราชเนาะไปปักธงชัยเนาะ ต้องใช้ดีกว่าครับ เดี๋ยวหมายปักธงชัยคอยติดตามแล้วนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามครับ